วันที่8 กันยายน เป็นวันอันดับที่42แห่งระยะการเข้าพรรษา ในวันนี้จะได้กล่าวถึงธรรมะในฐานะเป็นเครื่องมือ ต่อในวันที่แล้วมาเราได้พูดกันถึงเรื่อง ธรรมะที่เป็นเครื่องมือพื้นฐานทั่วไปอย่างยิ่งคือสัจจะธรรมะขันติจาคะจะเรียกว่าเครื่องมืออะไรก็ยากจนต้องเรียกว่าเครื่องมือทั่วไป และเป็นเครื่องมือเบื้องต้นที่สุดจนถึงกับเรียกว่าคฤหัสถธรรม ไม่ลองทีนี้ก็จะได้ชี้ให้เห็นความทั่วไปความเป็นเครื่องมือทั่วไปหรือความเป็นเครื่องมือพื้นฐานที่สุด เกี่ยวกับข้อนี้จะต้องมองให้เห็นข้อเท็จจริงอย่างหนึ่งอยู่เสมอว่าเครื่องมือมีหลายชั้นเครื่องมือสร้างเครื่องมือเครื่องมือสร้างเครื่องมือเรื่อยไปได้หลายชั้นจนกว่าจะเป็นเครื่องมือชิ้นสุดท้ายที่จะให้ผลที่จะทำให้เกิดผล แต่ก็ไม่วายที่จะเป็นเครื่องมือในความหมายสุดท้ายอีกทีหนึ่งคือทำให้เกิดความพอใจแก่บุคคลเครื่องมือสุดท้ายมันก็มาทำให้คนผู้ปฏิบัติที่ได้รับความพอใจหรือแม้แต่ความพอใจนั่นมันก็ยังเป็นเครื่องมือให้คนหลงไหลให้คนยึดมั่นถือมั่นหรือให้คนอะไรไปอีกก็ได้ในเรื่องทั่วๆไปคือให้แสวงหาต่อไปอย่างไม่รู้จักจบก็ได้ต้องระวังให้ดีอย่าให้มันเดินไปในทางที่ไม่รู้จักจบถ้าเป็นเรื่องโลกมันก็เป็นอย่างนั้นคือมันจะเดินไปอย่างไม่รู้จักจบคือเป็นเรื่องเข้าใจผิดเป็นเรื่องอวิชชาไอ้ความเป็นเครื่องมือมันก็เลยให้ผลไปในทางที่ไม่รู้จักจบแต่เดี๋ยวนี้ในทางธรรมะนี่เราหมายถึงเครื่องมือที่จะทำให้รู้จักจบ
ให้รู้จักความสิ้นให้ถึงความสิ้นสุดของการกระทำที่เรียกว่าการเวียนว่ายตายเกิดหรืออีกอย่างหนึ่งก็เรียกว่าให้สิ้นกรรมหมดกรรมสิ้นกรรมความหมายมันเลยกำกวมคือสัจจะธรรมะขันติจาคะเป็นเครื่องมือกลางใช้ไปในทางโลกเพื่อผลเป็นวัตถุเป็นเหยื่อของกิเลสตามความปรารถนาก็ยังได้อย่างนี้ไม่รู้จักจบแม้แต่พวกโจรจะเอาไปใช้เพื่อทำหน้าที่ของโจรให้สำเร็จมันก็ได้เขาเป็นโจรที่มีสัจจะธรรมะขันติจาคะตามวิธีของพวกโจรนี่เรียกว่าเอาเครื่องมือไปใช้ในทางตรงกันข้ามก็อีกอย่างหนึ่งที่จะเอาเครื่องมือไปใช้เครื่องมือเหล่านี้ไปใช้ในทางที่จะสิ้นสุดความอยากเดี๋ยวนี้เรากำลังพูดถึงการเป็นอยู่ด้วยจิตว่างมองกันมาตั้งแต่ต้นจนตลอดแล้วจนปลายแล้วเห็นว่าเราต้องการจะมีความเป็นอยู่ด้วยจิตว่างคำว่าจิตว่างเนี่ยมันเป็นความสิ้นสุดความทุกข์แม้จะยังไม่ว่างจริงว่างกลับไปกลับมามันก็เป็นความสิ้นสุดของความทุกข์ชนิดที่กลับไปกลับมาได้เหมือนกันเมื่อไรว่างเมื่อนั้นก็สิ้นสุดของความทุกข์นี่เราจะมองดูกันในแง่นี้โดยเฉพาะที่จะไปใช้สร้างความไม่สิ้นสุดสร้างวัฏสงสารนะมันเป็นเรื่องที่ไม่แนะนำหรือไม่ต้องพูดกันในที่นี้เราจะพูดกันในเรื่องหยุดวัฏสงสารหรือที่เรียกว่าทำลายวัฏสงสารวัฏสงสารมันก็เรื่องวนเวียนของความอยากแล้วก็กระทำตามความอยากก็ได้ผลมาตรงตามความอยากบ้างไม่ตรงตามความอยากบ้างถ้าตรงตามความอยากมันก็อยากอย่างอื่นงอกงามออกไปอีกแล้วก็ทำอีกแล้วเกิดผลต่อไปอีกนี่ถ้าไม่ตรงตามความอยากมันก็ยังมีอยากอย่างอื่นอีกอย่างมากก็อยากที่จะทำให้มันได้ตามความอยากก็ดิ้นรนที่จะได้ตามความอยากได้มาตามความอยากมันก็ไม่รู้จักหยุดมันก็อยากต่อไปอีกอาการเหล่านี้ทุกขั้นทุกตอนล้วนแต่เป็นเรื่องความยึดมั่นถือมั่นซึ่งเราเรียกว่ามีตัวกูมีของกูยึดมั่นตัวกูผู้กระทำหรือผู้อยาก
ยึดมันของกูคือผลที่ได้มาเป็นของกูแล้วมันวุ่นเท่าไรลองคำนวณดูกันแล้วกันไม่มีอะไรจะวุ่นมากไปกว่าวัฏสงสารอันนี้อยากแล้วทำได้ผลแล้วก็อยากอีกแล้วก็ทำอีกแล้วก็ได้ผลแล้วก็อยากอีกก็ทำอีกอยู่แต่อย่างนี้ในวันหนึ่งวันหนึ่ง ถ้ามันทำไปด้วยความยึดมั่นถือมั่น ซึ่งมันมีมูลมาจากอวิชชาแล้วมันก็เป็นความทุกข์แน่นอน ทีนี้คนเราอยู่นิ่งไม่ได้ ต้องอยากหรือต้องทำก็มีปัญหาแต่เพียงว่าทำอย่างไรจึงจะอยากหรือว่าทำได้โดยไม่ต้องเป็นทุกข์จึงว่าต้องทำไปด้วยจิตว่างต้องอยู่ด้วยจิตว่างถ้าอยากก็อยากโดยไม่ต้องมีตัวกูของกูอยากให้เป็นเรื่องของสติปัญญาต้องการเรื่องนี้เคยพูดซ้ำแล้วซ้ำอีก เป็นใจความหัวสำคัญสรุปได้อย่างนี้อย่าลืมเสียถ้าลืมแล้วมันก็ยุ่งในเรื่องความรู้เรื่องความเข้าใจไอ้ความอยากไปกิเลสตัณหาพาทานเป็นเรื่องทุกข์ความต้องการด้วยสติปัญญาสัมปชัญญะอันนี้มันเป็นเรื่องที่จะดับทุกข์นี่พอต้องการด้วยสติปัญญามันก็ต้องทำไปตามสติปัญญาด้วยสติปัญญาอย่าเป็นความยึดมั่นถือมั่นที่มันก็ได้ผลมาเหมือนกันได้ผลมาตรงตามความพอใจมันก็ไม่ใช่เรื่องที่จะต้องยึดมั่นถือมองเห็นเป็นของธรรมชาติตามธรรมชาติธรรมดาของธรรมชาติอยู่เสมอได้ผลมามันก็ไม่ต้องยึดมั่นถือมั่นมันเกี่ยวข้องกันอย่างไรก็ทำไปอย่างนั้นมันไม่เกี่ยวข้องกันไม่ต้องไปสนใจกับมันที่ผลที่มันได้มานี่มันก็กินใช้บริโภคอะไรได้โดยไม่ต้องยึดมั่นถือมั่น ถ้ามันจะต้องการต่อไปอีกหรือไม่มันก็แล้วแต่กรณีถ้ามันมีเรื่องมีเหตุผลมีอะไรที่ต้องการต่อไปอีกก็ต้องการต่อไปอีกโดยสติปัญญาต่อไปอีกอย่าโดยความโง่ความหลงความยึดมั่นถือมั่นในผลที่ได้มาน่าจะมีการวนเวียนอย่างนี้เขาก็ไม่เรียกว่าวัฏสงสารเพราะมันไม่เกี่ยวกับกิเลสแต่มันเกี่ยวกับสติปัญญา ทำมันคู่กันอยู่คือโพธิหรือปัญญานี่อย่างกิเลสหรืออวิชชานั่นอีกอย่างเราเรียกกันสั้นๆว่าโพธิหมายถึงฝ่ายปัญญาเรียกว่ากิเลสก็ต้องฝ่ายความโง่ถ้าเป็นเรื่องความโง่หมุนไปตามความโง่ก็เป็นเรื่องวัฏสงสารถ้าเป็นเรื่องของปัญญาของโพธิก็เป็นไปเพื่อนิพพานนี่เราใช้เครื่องมือที่วิเศษนี่ให้เป็นไปเพื่อนิพพาน
ให้เป็นโพธิและเป็นไปเพื่อนิพพานดังนั้นเขาจึงมีคำพูดขึ้นมาอีกคำหนึ่งเป็นชื่อรวมๆของธรรมะเหล่านี้คือคำว่าโพธิปักขิยธรรมโพธิปักขิยะแล้วก็ธรรมคนรุ่นก่อนรุ่นปู่ย่าตายายฟังเทศมากคำเทศอย่างสมัยก่อนก็จะมีคำชนิดนี้มากมันคำว่าโพธิปักขิยธรรมชินหูคุ้นกับหูคนรุ่นก่อนๆส่วนเดี๋ยวนี้เราก็ไม่ค่อยจะได้ยินเพราะมันเทศกันโดยที่ไม่ใช่ชื่อนี้หรือบางทีก็ถึงกับว่าไอ้โพธิอะไรตรงนี้มันไกลเกินไปมันสูงเกินไปก็ไม่ค่อยสนใจไม่ค่อยเอามาพูดที่จริงมันก็เป็นคำที่สำคัญมากคือเป็นที่รวบรวมความหมายทั้งหมดนี้ไว้ทีนี้สำหรับคำนี้อย่าไปคิดเลยว่าจะเป็นพระพุทธภาษิตหรือไม่ใช่พุทธภาษิตใครจะพูดขึ้นมาก็ได้แต่มันมีความหมายดีถึงพระพุทธเจ้าก็จะไม่ทรงปฏิเสธในหนังสือบางเล่มก็ว่าเป็นคำตรัสของพระพุทธเจ้าที่ตรัสถึงชื่อนี้แต่พิจารณาดูก็เห็นว่ามันเป็นคำที่พระพุทธเจ้าจะไม่ได้ตรัสไม่ได้เรียกก็ได้แต่ผู้กล่าวหรือผู้เรียกนี่เรียกถูกต้องอย่างยิ่งจนพระพุทธเจ้าก็ต้องทรงรับรองเอาเป็นว่าเป็นคำที่ดีที่เราควรจะสนใจเหมือนกับคำอื่นๆทั่วๆไปที่แม้จะใช้พูดใช้เรียกกันในยุคหลังๆโพธิก็แปลว่าความรู้คือการตรัสรู้อย่างที่รู้กันอยู่แล้วที่ปักขิยะนั่นเป็นฝักฝ่ายธรรมก็แปลว่าธรรมอย่าแปลอย่างอื่นโพธิปักขิยธรรมก็ต้องแปลว่าธรรมที่เป็นฝักฝ่ายของโพธิมันก็เลยเป็นการแยกขาดออกจากธรรมที่เป็นฝักฝ่ายของกิเลสมันเลยแบ่งพรรคแบ่งพวกกันเหมือนกันธรรมะนี่มีการแบ่งพรรคแบ่งพวกกันเหมือนกันโดยคนที่รู้ธรรมะหรือจะสอนธรรมะเลยช่วยแบ่งพรรคให้ธรรมะว่าเป็นฝักฝ่ายของโพธิว่าเป็นฝักฝ่ายของกิเลสมีอยู่สองอย่างที่เราต้องการโพธิแล้วก็สนใจแต่โพธิปักขิยธรรมที่ธรรมะที่เป็นโพธิปักขิยธรรมนี่ก็คือธรรมะเครื่องมือเหมือนที่ได้ออกชื่อมาแล้วเริ่มด้วยอิทธิบาทสี่สติปัฏฐานสี่สมปัฏฐานสี่
อินทรีย์ห้าพละห้าโพชฌงค์เจ็ดมรรคมีองค์แปด อย่างที่เราพูดกันมาคร่าวๆแล้ววันหนึ่งแล้วก็พูดให้สรุปว่าไอ้ธรรมะเครื่องมือนี่มันมีพื้นฐานอยู่ที่ธรรมะขั้นต้นที่สุดคือสัจจะธรรมะขันติจาคะเป็นเครื่องมือสารพัดนึกที่จะให้ได้อะไรก็ได้ในที่นี้เราต้องการจะให้ได้ซึ่งธรรมะเครื่องมือชั้นที่สูงขึ้นไปคืออาศัยสัจจะธรรมะขันติจาคะแล้วก็จะหาอิทธิบาทสติปัฏฐานสมัปปทานอะไรต่อขึ้นไปเราหาเครื่องมือมาสร้างเครื่องมือเครื่องมือนั้นก็สร้างเครื่องมืออื่นเครื่องมือนั้นอื่นก็สร้างเครื่องมือต่อไปนี่ก็มีข้อคาบเกี่ยวกันระหว่างเครื่องมือมีสัจจะธรรมะขันติจาคะสมมติว่าเราจะสร้างอิทธิบาทมันก็เห็นได้ชัดว่ายิ่งเป็นการง่ายเพราะมันคล้ายๆกันนั่นเองถ้ามีสัจจะธรรมะขันติจาคะอยู่ก็มันมีอิทธิบาทอยู่ในตัวที่เราก็มองดูในแง่ที่จะเห็นเป็นรูปร่างของอิทธิบาทขึ้นมามีสัจจะธรรมะขันติจาคะก็มีความสำเร็จในสิ่งที่เราต้องการในฝ่ายละก็ได้ในฝ่ายสร้างก็ได้มันก็สำเร็จก็คือเป็นอิทธิบาทแต่ชื่อที่เอามาเรียกไม่เหมือนกันคือเป็นกลายเป็นฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสาเห็นได้ว่าเริ่มมีพูดถึงวิมังสาคือปัญญาเพราะมันเป็นฝ่ายโพธิมันก็ต้องมีปัญญามีความรู้ไอ้สัจจะธรรมะขันติจาคะเรายังไม่พูดถึงปัญญาเลยพูดถึงเครื่องมือที่เป็นกำลังเป็นตัวกำลังพอมาถึงอิทธิบาทมันก็มีกำลังและมีปัญญาเข้ามานี่มันเป็นการบอกอยู่ในตัวว่าไอ้กำลังนี่ต้องใช้ให้ถูกคือต้องใช้ด้วยปัญญานี่ถ้าไม่มีปัญญามันเอากำลังนั้นไปใช้ผิดเหมือนพวกโจรเขาก็เอาไอ้สัจจะธรรมะขันติจาคะนี่ไปใช้ได้โดยไม่มีปัญญาที่ถูกต้องมันเป็นปัญญาเฉโกเป็นปัญญาทุจริตต้องมีปัญญาที่สะอาดที่ซื่อตรงที่ถูกต้องส่วนในฉันทะวิริยะจิตตะนี่ก็เป็นพวกกำลังมันก็เหมือนกับสัจจะธรรมะขันติจาคะบางทีก็มีชื่อตรงกันอยู่แล้วเป็นฉันทะนี่ก็มีความพอใจก็มีความจริงใจในสิ่งนั้นวิริยะความภาคเพียรมันก็อยู่ที่ว่ามันจะต้องอดกลั้นอดทนอะไรไปในความภาคเพียรพอมาถึงวิมังสา
เรื่องปัญญาที่จะต้องพิจารณาต้องสอดส่องนี่เราก็ดูเห็นว่ามันเป็นสิ่งที่มีเนื้อในเนื้อหาสาระเหมือนกันรูปร่างข้างนอกหรือชื่อที่เรียกนี่มันไม่สำคัญมันสำคัญอยู่ที่ของจริงหรือเนื้อในนี่เราก็ดูกันในรูปของอิทธิบาทที่ให้เกิดความสำเร็จภายในทางของฝ่ายโพธิโดยตรงอิทธิบาทนี่ก็เพื่อความสำเร็จสำเร็จในทางฝ่ายโพธิฝ่ายนิพพานสังเกตให้ดีจะเห็นได้ว่าคำว่าอิทธิหรือฤทธิเนี่ยภาษาบาลีก็เป็นอิทธิภาษาไทยที่มาจากสันสกฤตก็เป็นฤทธิคือที่เราเรียกกันว่าฤทธิ์ก็แปลว่าความสำเร็จหรือเครื่องให้เกิดความสำเร็จ แต่เราไม่ค่อยมองกันในแง่นี้มันไปมองกันในแง่ที่เป็นของประหลาดอัศจรรย์วิเศษปาฏิหาริย์ไปตรงนั้นที่เขาต้องมองกลับลงมาอย่างที่ความสำเร็จหรือเครื่องให้เกิดความสำเร็จซะก่อนมันจึงจะมีเป็นประหลาดหรืออัศจรรย์หรือปาฏิหาริย์ขึ้นมาถ้าไม่สำเร็จก็ไม่เป็นปาฏิหาริย์อะไรปาฏิหาริย์มันฤทธิ์มันอยู่ที่ความสำเร็จน่าอัศจรรย์ก็อยู่ที่ความสำเร็จนี่คนมุ่งกันแต่เรื่องทางฝ่ายวัตถุหรือความโลดโผนมันก็ไปมองฤทธิ์ในแง่ของเรื่องทางวัตถุทางโลดโผนเช่นเหาะได้หรือเช่นทำอะไรได้ในลักษณะอย่างนั้นว่าเป็นฤทธิ์เป็นปาฏิหาริย์มันก็มองไปตามภาษาโง่หรืออวิชชาไปอยู่ที่ความแปลกประหลาดน่าอัศจรรย์ไม่มองที่ความสำเร็จ มันต้องมองว่าไอ้ที่มันเหาะได้หรือมันทำอะไรได้นั่นมันก็เพื่อผลอย่างใดอย่างหนึ่งที่จะต้องการที่เป็นความสำเร็จ แต่เดี๋ยวนี้ไปมองที่ความประหลาดน่าอัศจรรย์เป็นปาฏิหาริย์อย่างนี้มันจึงมองไม่ค่อยเห็นว่าไอ้ฤทธิ์ที่แท้จริงปาฏิหาริย์ที่แท้จริงนั่นมันคืออะไรคือความสำเร็จของอะไรสำเร็จของประโยชน์ที่ถูกต้องจะเหาะได้หรือไม่เหาะได้มันก็ยังไม่ใช่เรื่องที่แน่นอนอย่างเดี๋ยวนี้ไปโลกพระจันทร์ได้มันก็เป็นเรื่องเหมือนกับเหาะได้แต่มันอาจจะไม่มีประโยชน์อะไรก็ได้ไอ้ฤทธิ์ปาฏิหาริย์นั่นมันต้องมีประโยชน์เพราะที่มีประโยชน์ที่สุดก็คือละกิเลสได้นั้นที่ตรงไหนละกิเลสได้ตรงนั้นเป็นปาฏิหาริย์ที่สุดเป็นฤทธิ์เป็นปาฏิหาริย์ที่สุดนั่นในทางพุทธศาสนาเราระบุปาฏิหาริย์คือการกลับคนเลวให้เป็นคนดีกลับความทุกข์ให้เป็นความสุขนั่นคือตัวปาฏิหาริย์คือยอดสุดปาฏิหาริย์ด้วยนั่นอาจไม่ต้องเหาะได้ไม่ต้องอะไรก็ได้เพราะเหาะได้นี่มันก็จะกลับคนช่วยเป็นคนดีได้ใครก็ไม่รู้
มันไม่แน่หรือมันจะไม่อาจจะกลับเลยก็ได้แต่การที่พระพุทธเจ้าพูดตรัสกับใครเพียง 2-3 คำไอ้คนนั้นมันกลับตัวจากคนเลวเป็นคนดีจากบุตุชนเป็นพระอรหันต์ขึ้นมาอย่างนี้คือปาฏิหาริย์จริงๆเครื่องมือหรือฤทธิ์มันเป็นอย่างนี้มันเป็นเครื่องมืออย่างนี้พูดตรงๆก็เป็นเครื่องมือฆ่ากิเลสฆ่าความทุกข์เพราะการฆ่ากิเลสฆ่าความทุกข์นั้นเป็นปาฏิหาริย์อย่างยิ่งเป็นอิทธิอย่างยิ่งแต่คนก็ไม่เคยชอบเขาเอาฤทธิ์เอาปาฏิหาริย์ไปใช้กับเรื่องเหาะได้ทำดินได้นิรมิตอะไรได้นั่นแต่เป็นเรื่องโกหกที่มันไม่จริงตามนั้นนิรมิตข้าวสุกขึ้นมาก็กินไม่ได้นี่เป็นต้นแต่มันก็นิรมิตขึ้นมาให้เห็นได้นิรมิตปราสาทขึ้นมาให้เห็นได้แต่มันก็อยู่ไม่ได้มันจะต้องไปตัดไม้มาทำกุฏิทำกระท่อมอยู่ทำบ้านเรือนอยู่มันเป็นเรื่องปาฏิหาริย์หลอกลวงในที่สุดก็ต้องมาสร้างบุญสร้างกุศลเพื่อจะมีวิมานอยู่มันจะบันดาลอำนาจฤทธิ์ของอวิชชาอย่างนั้นไม่ได้เดี๋ยวนี้ปาฏิหาริย์ของเราก็อยู่ที่ฆ่ากิเลสให้ราบเรียบไปเลยอย่างพระพุทธเจ้าทรมานคนมิจฉาทิฏฐิหรือคนเข้าใจผิดอย่างพระองคุลิมานหรือมิจฉาทิฏฐิที่หนาแน่นกว่านั้นก็ได้ทำได้นี่เป็นปาฏิหาริย์นี่มันเป็นเครื่องมือเพื่อทำอย่างนี้ต่างหากที่เรียกว่าอิทธิหรือฤทธิหรือแม้แต่ปาฏิหาริย์เดี๋ยวนี้ในอัตถกถาก็เลยเขียนไว้ชัดว่าอิทธิปาฏิหาริย์ก็คือว่าแสดงฤทธิ์เดชตามภาษาชาวโลกที่อนุสาสนีปาฏิหาริย์ก็คือสอนด้วยคำพูดที่น่าอัศจรรย์ที่สุดก็เรียกว่าอนุสาสนีปาฏิหาริย์แล้วก็มีการกลับใจคนการทรมานคนเปลี่ยนแปลงคนที่น่าอัศจรรย์ที่สุดเรียกว่าอาเทศนาปาฏิหาริย์แยกกันไปเลยแยกกันไปจากไอ้ฤทธิ์ชนิดที่มันเป็นเรื่องหลอกลวงโกหกมาเป็นฤทธิ์ที่แท้จริงคือใช้ประโยชน์ได้ถึงที่สุดทำบุตุชนให้เป็นพระอรหันต์หมายความว่าทำคนที่มีความทุกข์ให้กลายเป็นคนที่ไม่มีความทุกข์ได้นี่คำว่าฤทธิ์มันเป็นอย่างนี้มันเป็นเครื่องมือกี่มากน้อยก็ลองคิดดูเองก็แล้วกันเป็นเครื่องมือที่วิเศษอย่างไรก็คิดดูเองก็แล้วกันนี่เมื่อพูดถึงอิทธิบาทก็หมายถึงรากฐานสิ่งที่เป็นรากฐานหรือเป็นเครื่องมือชั้นรากฐานที่จะเกิดฤทธิ์เหล่านี้ถ้าพระพุทธเจ้าจะทรงประสงค์มีอายุยืนยาวอยู่สักกับหนึ่งก็ใช้อิทธิบาทนี้เหมือนกันพระพุทธเจ้าตรัสอย่างนี้แต่
แต่มันเป็นเรื่องเกินความเหมาะสมก็ไม่ได้ขนขวายแล้วมันก็ไม่น่าอัศจรรย์เท่ากับการเปลี่ยนคนการจะมีอายุยืนสักกับหนึ่งไม่น่าอัศจรรย์เท่ากับการเปลี่ยนคนสักคนหนึ่งจากความเป็นปุถุชนให้เป็นพระอรหันต์นี่คือฤทธิ์ที่แท้จริงมันอยู่ที่นี่นี่เราก็อยู่ในชุดนี้อยู่ในกลุ่มนี้คือเป็นผู้มีความทุกข์แล้วก็อยากหรือต้องการที่จะไม่มีความทุกข์มีความทุกข์ก็รู้จักกันดีทุกอย่างที่ต้องน้ำตาไหลเนี่ยก็รู้จักกันดีอยู่ไม่ต้องพูดที่ต้องการจะขจัดความทุกข์เหล่านี้ออกไปมันก็ต้องมีฤทธิ์ต้องเป็นคนมีฤทธิ์ไอ้สิ่งที่เคยร้องไห้น้ำตานองไปนั่นมันจะต้องมีฤทธิ์อย่างใดอย่างหนึ่งมาแก้ไขมันจะมีวิธีอะไรมาแก้ไขมันแก้ไขได้จริงก็เห็นจะมีแต่ธรรมะอย่างนี่ธรรมะมันก็ขยายตัวไปเป็นข้อพวกไปอย่างที่ว่ามาแล้ว ถ้าบังคับจิตใจได้มันก็หยุดร้องไห้ได้นี่แต่ว่าต้นเหตุที่ทำให้ร้องไห้มันไม่มีที่สิ้นสุดคือมันมีความผิดพลาดอย่างอื่นมันก็ต้องแก้ไขความผิดพลาดเหล่านั้นให้หมดไป ความผิดพลาดคือความทำชั่วหรืออยากทำชั่วหรือบังคับตัวไม่ได้มันก็ต้องแก้ไขด้วยการบังคับตัวให้ได้ นับตั้งแต่สัจจะธรรมะกันติจาคะขึ้นมาไอ้ความทุกข์มันต้องมาจากการทำผิดหรือทำชั่วเสมอการทำผิดทำชั่วมาจากการบังคับตัวไม่ได้เสมอที่ว่าจะไม่รู้นะรู้ไม่มีแต่เรื่องรู้แล้วทำไม่ได้หรือไม่ทำบังคับตัวไม่ได้มันก็อยู่ที่การบังคับตัวให้ได้ที่ก็เริ่มมีโครงการมีแผนการที่จะบังคับตัวกันให้ได้จริงๆแล้วในระยะยาวเนี่ยอิทธิบาทมันก็มีหน้าที่เกิดขึ้นเราต้องเห็นว่าไอ้ร้องไห้นี่ไม่ไหวแล้วก็ต้องอยากประสงค์ที่จะไม่ร้องไห้หวังที่จะไม่เป็นผู้ร้องไห้ต่อไปเนี่ยไอ้สิ่งที่เรียกว่าฉันทะมันก็เกิดขึ้นในความไม่ต้องร้องไห้นี่เรียกว่าฉันทะนี่เรื่องความทุกข์ก็ต้องมีฉันทะในการที่จะไม่เป็นทุกข์หรือถ้าเราเรียกว่าเป็นอยู่ด้วยจิตว่างไม่เป็นทุกข์มันก็ต้องมีฉันทะในการที่จะเป็นอยู่ด้วยจิตว่างเอาไปคิดด้วยดีมันจะได้มีฉันทะขึ้นมา
คิดเป็นมันก็มีง่ายมีลึกมีแรงมีได้แรงมีฉันทะอย่างลึกอย่างแรงอย่างจริงจังขึ้นมามันก็สำเร็จไปตั้ง 50%คนเราถ้าลงพอใจหรือแน่ใจอะไรไปแล้วมันก็มีความสำเร็จอย่างน้อย 50% หรือเกิน 50%ก็เป็นกำลังผลักดันให้ทำต่อไปโดยง่ายโดยสะดวกโดยสนุกการที่พระพุทธเจ้าท่านทรงยกเอาฉันทะขึ้นมาเป็นข้อแรกนั่นมันเป็นเทคนิคทางวิญญาณทางจิตทางวิญญาณอย่างใหญ่หลวงเดี๋ยวนี้มันโง่มากจนไม่อยากไม่พอใจในสิ่งที่ควรจะอยากควรพอใจไปนั่งพอใจที่จะร้องไห้กลายเป็นร้องไห้เนี่ยยิ่งสนุกสบายยิ่งอร่อยก็เลยร้องไห้กันเลยตลอดชีวิตคือสมัครที่จะเป็นทุกข์อยู่ตลอดชีวิตสนุกไปเลยขึ้นลงเปียกแห้งอะไรอยู่อย่างนี้เรื่อยไปจนตลอดชีวิตไม่เคยมีฉันทะในพระนิพพานไปดูกันเสียใหม่ในจุดตั้งต้นที่สำคัญที่สุดคือฉันทะในพระนิพพานคือในความดับทุกข์ในความสะอาดสว่างสงบในความแห้งสนิทก็ต้องอุตส่าห์ดูขยันดูความทุกข์แล้วก็ดูให้เป็นถ้าร้องไห้ก็ดูให้เป็นไม่ร้องไห้คืออะไรเพื่ออะไรจากอะไรไม่เท่าไรก็จะพบบุญทางที่จะแก้ไขเดี๋ยวนี้มันดูไม่เป็นดูแต่จะร้องไห้ดูแต่จะร้องไห้ให้ดีกว่าเดิมมันเป็นเรื่องกลบเกลื่อนความทุกข์โดยความทุกข์ไม่รู้จักสิ้นสุดเราเห็นได้อยู่แล้วว่าไอ้ที่เข้ามาในวัดในวานี่เข้ามาด้วยอะไรตัวเดินละเมอเข้ามาหลับตาเดินละเมอเข้ามาตามกันมาตามขนบธรรมเนียมประเพณีว่าเข้าวัดเว้ยดีกว่าอย่างนี้เสียแหละมากไม่ได้เห็นว่าไอ้นอกวัดนั่นมันเป็นทุกข์เหมือนกับไฟไหม้เขาก็จะไปหาที่ดับไฟไม่ได้คิดกันอย่างนั้นไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นคิดอาจจะคิดแต่คิดไปตามเหตุผลไม่ได้รู้สึกจริงๆว่ามันเป็นอย่างนั้นมันเป็นเรื่องคิดตามเหตุผลที่ต่ำกว่านั้นมันก็ละเมอตามเข้ามาไม่ได้คิดตามเหตุผลหรือซ้ำถ้าเหตุผลก็เป็นเหตุผลของเด็กๆว่าเขาเฮกันไปทางไหนก็เฮไปทางนั้นด้วยมันคงจะดีแน่เพราะเขาเฮกันไปมากคนเหตุผลของเด็กๆมันเป็นอย่างนี้บางคนก็อาจจะไปไกลกว่านั้นคาดคะเนเห็นว่ามันคงจะดีก็เหตุอย่างนั้นอย่างนี้ก็ไปคิดอย่างคิดตามเหตุผลไม่ได้รู้สึกไม่ได้รู้สึกความทุกข์จริงๆเพราะว่าจะดับทุกข์มันจะดับกันได้โดยวิธีที่ตรงกันข้ามในวัดมันก็เกิดขึ้นเป็นสถาบันเพราะความหลงของคนก็ได้เพราะความจริงความถูกต้องของผู้มีสติปัญญาก็ได้
แต่ถ้ามาถึงยุคนี้แล้วดูมันเป็นเรื่องสถาบันความหลงความสมมติเอาความตามกันไปซะมากกว่าบางทีที่วัดนั่นเองก็ไม่ได้มีระบบการดับทุกข์ด้วยทำความดับทุกข์ก็มีมันมีชื่อเสียงเลิศลอยซะแล้วว่าวัดแล้วก็ต้องวิเศษก็ต้องดับทุกข์เป็นสถาบันของความสมมติเท่านั้นเองเมื่อดูดีว่าไอ้ฉันทะที่ประกอบด้วยธรรมเพื่อจะดับทุกข์เนี่ยมันยังไม่มีมันยังไม่พอมันมีมากแต่ฉันทะในทางกามารมณ์ที่เรียกว่ากามฉันทะเป็นนิวรณ์นั่นนะกลุ่มอยู่ทั่วไปหรือฉันทะในเรื่องของความยึดมั่นถือมั่นในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสอันนี้เป็นฉันทะที่แรงมากแรงจนข่มขีกันไม่ไหวมันเป็นฉันทะไปทางฝ่ายนู้นไม่ใช่ฉันทะมาทางฝ่ายโพธิปักขิยะหรือนิพพานไม่ใช่ฉันทะในอิทธิบาทของโพธิปักขิยธรรม นี่คือจุดตั้งต้น จุดแรกจุดตั้งต้นที่จะต้องสะสางถ้ามันเดินมาถูกแล้วก็ดีก็เป็นที่น่าอนุโมทนาจงมีฉันทะมันถูกต้องจึงมาวัดมาบวชมาปฏิบัติและน่าอนุโมทนาแต่ว่าอย่าเพ้อคิดหรือเหมาว่าถูกต้องง่ายๆนักไปเช็คไปตรวจดูให้ดีก่อนว่ามันถูกต้องจริงหรือเปล่าเพื่อมันจะมีส่วนที่ไม่ถูกต้องเพราะความไม่รู้เท่าเพราะความไม่รู้นี่มันก็มีจะต้องมีแทรกอยู่คือความเพ้อไอ้บวชตามเห่อกันนี่มันก็ไม่ใช่ฉันทะในอิทธิบาทนี่เข้าวัดก็เห่อตามกันมานี่ก็ไม่ใช่ฉันทะในอิทธิบาทที่เมื่อรากฐานนี่มันไม่ถูกหรือมันไม่มีแล้วมันก็ทำไม่ได้แล้วต่อไปมันทำไม่ได้มันจะทำต่อไปไม่ได้มันย้อนไปสำรวจดูที่รากที่เง้าที่จุดตั้งต้นอันแรกนี่กันเสียทุกคนว่าฉันทะของเราถูกต้องหรือเปล่าบริสุทธิ์หรือเปล่ามีมากพอหรือเปล่า ถ้ามันไม่ถูกต้องแล้วมันไม่มากพอขยับขยายเรื่องฉันทะนี่ให้มันถูกต้องให้มันมากพอแล้วต่อไปมันจะง่ายมันจะลื่นไปเองด้วยอำนาจของฉันทะเดี๋ยวนี้ฉันทะมันคำควมมันควายเฟ้มันเลือนลางหรือมันเป็นละเมอมันก็ไปไม่รอดจึงหวังว่าทุกคนจะได้ไปสำรวจดูในความประสงค์ความต้องการของสติปัญญาที่จะมีความพอใจในฝักฝ่ายของโพธิเนี่ยมีแล้วถูกต้องสมบูรณ์หรือเปล่านี่กลายเป็นว่าผมจับตัวไปเรียนกขกากันใหม่หรือว่าไปตั้งแถวกันใหม่ตั้งซ้อนเดินกันใหม่ตั้งไข่กันใหม่อย่างน้อยให้ไปหัดซ้อนเดินกันมาใหม่โดยวิธีที่ถูกต้อง
เรามีความพอใจในอะไรจึงมาบวชหรือมาวัดที่แล้วมาแม้แต่ผมเองก็แย่ไม่ได้มาบวชเพราะว่ามีฉันทะอันบริสุทธิ์ของปฏิจจสมุปบาทบวชเพราะธรรมเนียมบวชเพราะโยมประสงค์อย่างยิ่งแล้วผมก็เป็นผู้ที่ว่าทั้งหมดสำเร็จหรือขึ้นอยู่กับโยมชีวิตของเราไม่มีความหมายมันต้องความประสงค์ของโยมเป็นใหญ่ก็ดูมันก็ไม่ได้บวชเมื่อเข้าวัดเขามีฉันทะสันอิทธิบาทอะไรไปที่เป็นของตัวถึงพวกคุณก็น่าจะมีอย่างนี้ทีนี้ส่วนใหญ่ออกไปอีกมันอาจจะเลยเถิดไปกว่านั้นบวชแก้บนก็มีบวชเพราะกลัวอันตรายอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งหนีอะไรมาก็มีหนีคดีมาก็มีหรือความกลุ้มใจทำอะไรไม่ถูกมาลองบวชดูนี่ก็มีความร้อนอกร้อนใจกลุ้มใจอะไรมาบวชลองดูเผื่อมันจะหายก็มีบวชเพื่อพักผ่อนก็มีบวชเอาเปรียบสังคมไม่อยากทำงานแล้วก็มาบวชอาศัยผ้าเหลืองเลี้ยงชีวิตอย่างนี้ก็มีมันกระไลกันสุดโต่งคนละโลกกันเลยทีจะเป็นฉันทะธรรมแบบอิทธิบาทที่พระพุทธเจ้าท่านต้องการให้มีก็ให้ทุกคนทั้งพระทั้งเณรทั้งอุบาสกอุบาสิกาลองสำรวจไอ้จุดตั้งต้นจุดแรกคือฉันทะนี่ดูด้วยกันทุกคนถ้าอันนี้ไม่ถูกแล้วอย่าไปหวังเลยว่าอันอื่นมันจะถูกเพราะถ้าอันนี้มีกำลังไม่มากพอแล้วอย่าไปหวังเลยว่ามันจะเป็นไปได้ต่อไปข้างหน้ามันไปดูว่าไอ้ธรรมฉันทะธรรมนันทิมันมีพอหรือไม่สำหรับคำพูดมันน่าตกใจมันใช้คำว่าฉันทะเหมือนกับกามฉันทะมันใช้คำว่านันทิเหมือนที่เป็นชื่อของตัณหานันทิราคะสหคตาไอ้นันทินั่นน่ะคำเดียวกันแต่นู้นมันมีตัณหามีนันทิคือทางกามารมณ์คือทางกิเลสเดี๋ยวนี้มันมีฉันทะหรือนันทิมาในทางของธรรมะหรือนิพพานคำที่เป็นพระพุทธภาษิตก็มีเรียกว่าธรรมนันทิมีนันทิในธรรมนี่คือนันทิที่จะมาฝ่ายนิพพานแล้วก็เป็นฉันทะอิทธิบาทอย่างยิ่งเราจะต้องมีธรรมนันทิหรือธรรมฉันทะนะครับเป็นจุดตั้งต้นให้บริสุทธิ์ผุดผ่องให้มากพอก่อนก็จัดให้มันเป็นสังคมอันหนึ่งที่มีสิ่งนี้เป็นรากฐานเป็นมูลฐานแล้วก็จะไปรอดแต่ถ้าเราจะทำกันอย่างเห่อจะต้องพุทธสมาคมขึ้นมาด้วยความเห่อมันไปไม่รอด
ราะมันขาดไอ้ตัวนี้ขาดฉันทะหรือนันทิในธรรมะที่แท้จริงมันเป็นนันทิหรือฉันทะของกิเลสตั้งพุทธสมาคมเอาหน้าเอาเกียรติถือใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองหรืออะไรอื่นต่อไปดังนั้นแล้วมันก็เดินคนละทางแน่แยกกันเดินคนละทางแน่บางทีเนี่ยมันจะเป็นคำตอบของปัญหาที่ว่าทำไมพุทธสมาคมเกิดขึ้นเต็มบ้านเต็มเมืองหรือจะทั่วโลกอยู่แล้วมันก็ยังแก้ปัญหาอะไรไม่ได้ พรหมเป็นพุทธสมาคมไม่มีธรรมนันทะไม่มีธรรมนันไม่มีธรรมฉันทะไม่มีธรรมนันทิอย่างถูกต้องและเพียงพอนั่นเองที่เป็นต้นเหตุให้เกิดพุทธสมาคมทีนี้วัดก็เป็นสมาคมสำนักชีก็เป็นสมาคมหรืออะไรก็เป็นสมาคมเป็นพุทธสมาคมเป็นสมาคมของชาวพุทธเราไปตรวจดูฉันทะไปสำรวจดูฉันทะมันอาจจะสายหน้าก็ได้สั่นหัวก็ได้มันไม่ตรงตามร่องรอยของพระพุทธเจ้าเราจะไปหวังอิทธิบาทได้ยังไงกันไปคิดดูกันใหม่ของแต่ละคนในลักษณะที่ว่าตนเป็นที่พึ่งแก่ตนเป็นของเฉพาะตนนี่ต่างคนต่างแก้ไขตนจะช่วยกันได้ก็น้อยเต็มทีคือช่วยชี้แจงให้ไปแก้ไขของตนจะไปช่วยแก้ไขกันมันคงทำไม่ได้แต่ว่าช่วยกันชี้แจงให้ไปแก้ไขของตนกันเองให้มันถูกเพราะมันอยู่ในส่วนลึกของจิตใจของแต่ละคนเฉพาะคนอย่าทำอะไรด้วยความเห่อและละเมออย่างนี้คนทำความดีด้วยความเห่อด้วยการละเมอไม่ใช่ผมพูดด้วยความเสียดสีตั้งใจจะกระทบกระทั่งเสียดสีไม่ใช่ตั้งใจจะด่าใครตั้งใจจะชี้ข้อเท็จจริงของอุปสรรคที่มีอยู่เท่านั้นจะพูดไปตรงๆมันก็เป็นเรื่องเหมือนกับด่าหรือกับเสียดสีนี่ก็อย่าไปคิดในรูปนี้ถ้าคิดว่าเป็นเรื่องด่าเรื่องเสียดสีเราให้คิดมันเป็นเรื่องหวังดีให้มองเห็นความเหลวไหล มาแต่จุดตั้งต้นความผิดพลาดโดยไม่รู้สึกตัวมาตั้งแต่จุดตั้งต้นของการที่ไม่มีฉันทะที่บริสุทธิ์ในการที่เข้ามาสู่พระพุทธศาสนาให้คุณดูมันเปลืองมากนะที่บวชเนี่ยมันก็เปลืองมากที่จะมาบำเพ็ญชีวิตอยู่อย่างนักบวชอย่างนี้มันก็เปลืองมากคือมันเสียสละมากมันลงทุนมากแล้วมันได้อะไร มันต้องได้อะไรที่คุ้มกันแล้วมันไม่ได้เพราะเหตุอะไรเพราะเหตุที่อันนี้มันไม่พอทันทะหรือสัจจะนั่นมันไม่พอ มันขาดเครื่องมือพื้นฐานที่ตั้งแต่เบื้องต้นแล้วไม่มีสัจจะธรรมะกันทีจาคะที่ถูกต้องและเพียงพอแล้วไม่มีอิทธิบาทข้อแรกที่สุดที่เพียงพอแล้วนี่เป็นการสำรวจครั้งใหญ่อย่างตรงไปตรงมา
ลองไปทำดูเผื่อมันผิดพลาดมาเรื่อยๆมานานแล้วก็จะได้ชำระสะสางรื้อขึ้นมาชะล้างเสียให้มันถูกต้องมาแต่ต้นมาแต่จุดตั้งต้นของนิสัยของสันดานครับนี่คือธรรมะที่ชื่อว่าอิทธิบาทแล้วข้อที่หนึ่งเรียกว่าสันทิฏฐิบาทปรารภความดับทุกข์ปรารภโพธิเรามาใช้ในทางเป็นโพธิเพื่อโพธิแทนที่จะไปใช้อย่างเรื่องหลับตาหลงไปในโลกหรือว่าเอาไปใช้เป็นเครื่องมือหาประโยชน์ส่วนตัวอย่างคนพาลก็เอาไปใช้อิทธิบาทมันเป็นที่แน่นอนแล้วว่าเราไม่ชอบใครต้องการจะเป็นคนพาลหรือเป็นเล่นตลกทุจริตอะไรพวกนี้แต่นี้โดยความอยากหวังที่จะดีจะดับทุกข์มันก็ยังมีเงื่อนงำที่เรายังเข้าใจไม่ได้หรือเข้าใจผิดอยู่บางส่วนบางอย่างคว้ายกันอยู่จึงขอร้องให้ไปตั้งต้นลงโรงกันใหม่เพื่อมันรู้แน่ทีว่ามันถูกมาดีแล้วตั้งแต่ต้นหรือมันยังผิดอยู่ที่ส่วนไหนแก้ไขปัจจัยสำคัญต้นเหตุรากเหง้าอันนี้คือสิ่งที่เรียกว่านันทิหรือฉันทะในทางธรรมพออันนี้ถูกต้องบริสุทธิ์แล้วทีนี้มันจะวิ่งไปทีเดียวจะวิ่งไปอย่างถูกต้องอย่างรวดเร็วและง่ายดายและเราพูดกันวันนี้เฉพาะเรื่องฉันทะข้อเดียวก็หมดเวลาแล้วหวังว่าจะได้เอาไปคิดไปนึกอย่างมากอย่างเป็นพิเศษสมกับที่มันเป็นเงื่อนต้นที่สำคัญที่สุดตั้งต้นถูกต้องมันก็เป็นอันหวังความสำเร็จได้ตั้งต้นผิดแล้วก็อย่าไปหวังเลยในความสำเร็จนี่มันก็เลยเป็นเรื่องที่น่าหัวที่เข้าวัดมาเป็น10 ปีหรือบวชกันมาเป็นหลายปีหลายสิบปีแล้วมาขอร้องให้ย้อนหลังไปดูในลักษณะที่ตั้งต้นกันใหม่เราเพื่อปรับปรุงไอ้รากฐานนั้นให้มันถูกต้องเสียทีหรือถูกต้องยิ่งขึ้นแล้วแต่กรณีของบุคคลเป็นคนไปผมคิดว่าอุปสรรคมันติดอยู่ที่นี่มันจะจริงหรือไม่ก็ลองไปทบทวนไปคิดดูไปสังเกตดูหรือไปรื้อขึ้นมาดูมาเช็คดูจุดตั้งต้นของเราเป็นอย่างไรเดินมาอย่างไรเดี๋ยวนี้กำลังมีนันทิหรือฉันทะในอะไรกำลังละเมออยู่หรือเปล่าบางทีเราจะกระโดดก้าวข้ามไปไกลแล้วก็ได้ไปหวังในอะไรที่เป็นเกียรติเป็นบุญเป็นกุศลเป็นอะไรไปเสียเตลิดเปิดเปิงไปจึงขอร้องให้เป็นอยู่อย่างต่ำที่สุด
กินข้าวจานแมวอาบน้ำในคูไปเรื่อยๆตามอุดมคติอันนี้มันจะเป็นเครื่องประกันฉันทะไม่ให้ออกนอกลู่นอกทางหรือเตลิดเปิดเปิงให้เป็นอยู่อย่างต่ำที่สุดนี้มันประกันให้ความเตลิดเปิดเปิงฉันทะจะยังคงบริสุทธิ์อยู่มีความพอใจที่จะฆ่ากิเลสแทนที่จะไปเป็นทาสของกิเลสโดยไม่รู้สึกตัวเวลาของเราก็หมดแล้ว